ทราบวันนี้ให้ผมมาสุขภาพก็มีอยู่ที่เราถ่ายรูปไว้บ้างอันนี้บุฟเฟ่ต์บ่าย3เขียนวันฟรีนะครับก็จะมีโปรโมชั่นวันนี้นะครับก็มีคำถามได้นะครับ
อะสลาดไปด้วย the three engine. And we also have the long tail boats can go. It's not so far from Shillong Pier. It's like I'm recommend to go Coral Islands. My long tail.